สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับช่องเอก ST Channel วันนี้มีภารกิจซ่อมกระเป๋าเดินทางอีกแล้วกระเป๋ายี่ห้อ True หรือว่า Truly ก็ไม่รู้ของเซเวียนซึ่งเหมือนเดิมคือเปลี่ยนล้อของเขาเนี่ยอาการก็คือลักษณะก็คือยางไปหมดแล้วครับย่อยสลายตามกาลเวลาส่วนใหญ่กระเป๋าเดินทางหรือว่าแม้แต่พวกแมทเทียลที่เป็นยางหรือพลาสติกถ้าเกิดว่ามันเป็นมาจากโซนยุโรปเนี่ยอายุของมันเนี่ยจะไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ยิ่งมาเจออากาศเมืองไทยร้อนๆแล้วเก็บไว้นานๆปุ๊บเนี่ยโอกาสในการย่อยสลายตัวเองมันค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าแมทเทียลของทางฝั่งนู้นส่วนใหญ่ก็จะใช้แมทเทียลหรือว่าวัสดุที่เป็นลักษณะรีไซเคิลนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถอดเป็นยังไงครับใส่กระเป๋านี่จริงๆมันจะปิดอย่างนี้พอดีเมื่อวานผมแอบลองสำรวจดูก่อนก็คือจริงๆมันมี10 รูดอยู่แล้วก็นี่มีจุดให้คลายน็อตน็อต6 ตัวถอดมาแล้วแล้วก็ล้อมันก็จะพึกอย่างนี้ได้เลยลักษณะน่าจะต้องใช้6 เหลี่ยมไขตรงนี้ออกเดี๋ยวลองไขดูผมก็ไม่รู้หลักการเขาล็อกเขายึดยังไงก็ไม่รู้อาจจะต้องไข2 ตัวนี้ด้วยเพื่อให้เห็นอีกด้านหนึ่งลองแกะตัวนี้ก่อนเลยครับตอนนี้ลื้ออย่างเดียวมันก็ยังล็อกอยู่น่าจะตัวนี้ต่อแล้วสเปเชียลโบนโอเคหาซื้อมาเปลี่ยนเดี๋ยวคงต้องวัดขนาดก่อนแล้วค่อยไปเทียบแล้วก็สั่งล้อมาใหม่ถ้ามันมีนะครับโอเคล้อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8.5 เซนแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางในแกนอยู่ที่1 เซนหรือ10 มิลก็เดี๋ยวเราไปหาสั่งดูครับหาในเว็บว่ามันมีไหมไซส์เนี้ยหรือใกล้เคียงแล้วกันความหนาล่ะความกว้างของล้อ 1.7 น็อต3 ตัวที่อยู่ที่ล้อเนี่ยจริงๆถอดมาเพื่อที่จะดูลูกปืนด้านในเราก็จะวัดได้แล้วว่าลูกปืนเนี่ยหนาแค่ไหนลูกปืนประมาณ6 มิลผ่านไป 2-3 วัน ผมไปไล่ตามหาล้อขนาดนี้ที่จะสามารถใส่กับชุดนี้ที่เป็นอะไหล่ชดเชยหาไม่มีเลยครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ที่มีขายกันเนี่ยขนาดของกระเป๋าเดินทางเนี่ยไซส์ของน็อตเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นมีขนาดแค่6 มิลเท่านั้นแต่ว่าน็อตตัวนี้คือ8ในขณะเดียวกันในกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมามีบูทรองอีกชั้นหนึ่งและแก็บของลูกปืนที่สัมผัสกันเนี่ยมีความกว้างแค่ไม่ถึงเซนไม่ถึง1 เซนนั่นหมายความว่าไม่มีของ
ที่จะใช้แทนด้วยกันได้เลย ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะก็จะไปสรุปก็คือคิดไปคิดมาเราหายางมาหุ้มมันได้ไหมเน้นแค่มันสึกแค่ยางเนี่ยล้อเดิมยังใช้ได้ก็หายางมาหุ้มใหม่เราก็ไปเจอยางมันมีหลายขนาดมากเลยแต่ก็คือส่วนใหญ่ยางสำหรับใส่ล้อเนี่ยไปเสิร์ชหามีใหญ่สุดแค่ 3.5 เซนซึ่งมันยืดออกได้แค่เต็มที่แค่4 เซนซึ่งตัวนี้มัน8 เซนแล้วทำยังไงดีล่ะเครียดอยู่2 ชั่วโมงหาไปเถอะเต็มอินเทอร์เน็ตท้ายปุ๊บก็เลยคิดในใจถ้าเกิดว่ายางที่เป็นลักษณะสำหรับใส่ล้อไม่มีก็หาท่อยางดีกว่าไหมหาไปหามาได้ท่อเทอร์โบครับท่อสำหรับข้อต่อท่อไอดีในห้องเครื่องยนต์นะฮะซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่งแล้วก็มีความทนความร้อนได้ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในห้องเครื่องยนต์เนาะก็เลยวัดขนาดเทียบไซส์อันนี้มัน 8.5 โดยประมาณก็ประมาณ3 นิ้วก็ลองสั่ง3 นิ้วมาแล้วก็ลองตัดแล้วก็ลองสวมว่าได้เว้ยเฮ้ยแต่ปัญหามันยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมตัดเบี้ยวแล้วก็ล้อมันเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยพลาสติกเขากรอบไงไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนว่าเป็นตัวล็อกอะไรสักอย่างนึงเนี่ย3 ด้านแล้วมันกรอบก็เลยคิดว่าจะต้องหาอะไรมาเติมเต็มให้มันจะได้กลมๆแล้วก็สะสมยางไปได้พอดีโอเคลองสวมดูแล้วกันผมอาจจะรัดขั้นตอนนะฮะหลังจากปลุกปั๊มอยู่นานครับสุดท้ายแล้วก็สภาพอย่างที่เห็นนะก็คือหน้าตาก็จะประมาณนี้อย่าคาดหวังความสวยงามหรือความกลมนะครับเพราะว่าตัวล้อเองเนี่ยจุดเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกที่มันมีการแตกหักผมเลยต้องใช้ซิลิโคนอัดเข้าไปแล้วก็เพื่อให้มันยังแบบเป็นรูปให้มันกลมขึ้นเพื่อให้ใส่ยางไปแล้วมันไม่แบบตะปุ่มตะป่ำแต่ก็คือมันอาจจะแบบไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็อาจจะมีแบบคือขักบ้างแต่ก็ตามสภาพครับเพราะว่าไม่อยากจะไปปั๊มอะไรกับมันมากล้อพลาสติกก็มีความแบบกรอบมากแล้วน่าจะใช้ได้อีกแค่ประมาณ 2-3 ครั้ง3 ไฟล์ถ้าเจอพนักงานโหลดกระเป๋าโยนแรงๆก็อาจจะพังในครั้งแรกเลยก็ได้อันนี้ก็ติดกาวเพิ่มโอเคครับเดี๋ยวเอาไปใส่เลยดีกว่า หลังจากที่ประกอบกลับไปก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับก็พอใช้งานก้อมแก้มได้เสียงไม่ดังแต่ไม่รู้จะทนทานแค่ไหนก็มาลองดูกันแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับถ้าใช้กระเป๋ารุ่นนี้อยู่ก็โอเคครับ